แล้วซ่อนก็ร้านอาหารแล้วก็ให้พี่กุ้งมาเสร็จแล้วเราก็เตรียมเสร็จแล้วก็มีโต๊ะข้างๆโต๊ะข้างๆด่าพี่กิ๊กจำได้นะถ้าจำไม่คือยืนขึ้นแล้วจะมีเรื่องแล้วรีบออกไปเฉลยนั่นคือแคนดิดตัวแรกของสารแหน่ที่ตื่นเต้นโคตรเคยมีใครโกรธจริงไหมโกรธแบบโกรธพี่เลยอ่ะมึงแกล้งกันอย่างนี้ได้ไงวะมึงทำไมทำมึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีในรายการทีวีมีคือหนังสารแหน่คืออันนั้นพี่หม่ำโกรธจริงหนังสารแหน่ครับนี่อ๋อทำกับเสียเจียงครับมาคำแรกเสียเจียงพ่อกูเหรอใช่ไหมด่าไม่ซ้ำเลยด่าในหนังนี้มันด่าจริงใช่ไหมอันนั้นคือด่าต้องไปดูได้เลยว่าด่ายาวนั้นอีกด่าคือพี่เดี๋ยวขอโทษครับไม่ต้องขอโทษกูฮิตสตอรี่ทุกความฮิตใดๆบนโลกล้วนมีเรื่องราวแต่พี่หอยทำรายการเยอะมากเลยนะครับก็พอได้ครับก็ไปเรื่อยๆฮะออนไลน์นี่คือตอนนี้พี่หอยทำออนไลน์ตอนนี้ก็อยู่ช่อง WHN อะไรอย่างเงี้ยช่องสารแหน่ Channel ก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นชื่อของสารแหน่อยู่ยังเป็นชื่อช่องอีกช่องที่ทำใหม่อ่ะมันจะเป็นช่องที่ชื่อ WHN Channel หลายๆคนบอก W วิลลี่ H หอย N นาคอนไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คนละอันกันครับเดี๋ยวอันนั้นนูทริชั่นงั้นถามเลยได้ไหมอะไรนะครับงั้นถามเลยได้ไหมครับอะไรนะครับ ถามได้หมดครับแกล้งไม่ได้ยินอีก คุยกันยังพี่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันมากกว่าครับผมว่าด้วยงานด้วยครอบครัวด้วยอะไรไม่ค่อยได้เจอกันพอมันโตแล้วผมส่วนใหญ่ผมจะได้เจอกับวิลลี่มากกว่าก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ยังทำงานทำช่องทำอะไรด้วยกันอยู่บริษัทก็ยังเหลือ2 คนคือหมายถึงว่าตอนเนี้ยรัก666เนี่ยก็คือยังเปิดอยู่แล้วก็เป็นพี่หอยกับพี่วิลลี่ตอนนี้ปิดตอนนั้นปิดตอนที่พอแยกย้ายกันหรือว่าอะไรกันก็เริ่มปิดบริษัทแล้วก็เช็คที่ปีข่าวที่คนหลายๆคนได้ฟังเป็นหนี้106 ล้านหลังจากปิดบริษัทนั้นที่ก็เหลือกัน2 คนใช้หนี้กัน2 คนคนละครึ่ง กับวิลลี่มองหน้ากันใช้หนี้กันเราทำมาตอนนั้นจำได้เลยว่าบริษัทนี้มันทำหลายอย่างมากมันทำทีวีที่เป็นสารแหน่ใช่ไหมครับทำหนังทำหนังสือนิตยสารบันเทิงหนังสือการ์ตูนทำคลื่นวิทยุ98.5 กูเดฟเอ็มเมื่อก่อนแล้วก็ทำหมดแล้วมั้งทุกมีเดียแล้วใช่แต่ตอนนั้นสิ่งที่พลากตรงนี้ไปคือความเป็นดิจิตอลเข้ามาความเป็นดิจิตอลแป๊บเดียวเลยคือตอนนั้นไม่ได้มองถึงตรงนี้ไม่ได้มองเพราะตอนนั้นมันเพิ่งเปิดเรามีเคเบิลด้วยนะตอนนั้นเรามีตอนนั้นกำลังไอ้นั่นเลยกำลังเฟื่องฟูเลยสารแหน่Channel จริงๆที่เป็นเคเบิลผมจำได้ว่ามันมีช่องเคเบิลเลยแกรมมี่ไปทำกับไปร่วมทำกับแกรมมี่ตอนนั้นนะฮะก็เลยเขายอดคนดูแบบเฮ้ยประหลาดมากมาเท่ากับตอนนั้นที่ดังๆตอนนั้นที่แฟนทีวีของแกรมมี่ฮะที่เป็นลูกทุ่งมีแฟนมีแบงค์มีเขาบอกเฮ้ยเพราะเราเอาของเอาสารแหน่แล้วก็ตอนนั้นเรามีนั่งยางเรามีอะไรอย่างเงี้ยฮะในรายการตอนนั้นไปเปิดตอนนั้นแล้วแบบโอ้โหดีมากแต่พอดิจิทัลเข้ามาทุกอย่างจริงๆโลกเปลี่ยนเราก็ต้องยอมรับว่ามันโลกเปลี่ยนแป๊บเดียวเลยฟังพี่หอยพูดถึงตรงนี้คล้ายๆกับตอนที่ไอ้นี่เลยตอนพี่หนุ่ยพงศุขเคยเล่าให้ฟังหนุ่ยนั่นนะมาใกล้ๆกันเลยแหละตรงนั้นแหละเพราะว่าหนุ่ยผมเจอหนุ่ยเนี่ยตั้งแต่ประกวดด้วยกันประกวดในรายการของบริษัท JSL เขามีประกวดความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่พี่หนุ่ยได้รางวัลใช่ไหมครับใช่ได้รางวัลแล้วผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้อะไรแต่ตอนนั้นต้องบอกว่าการทำอะไรพวกนี้มันเริ่มมาใกล้ๆกันเลยของหนุ่ยพงศุขเขาก็น่าจะเจอเหมือนกันเคยคุยกันด้วยว่าเฮ้ยพี่หอย
บริษัทมันเป็นแบบนี้อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องเดินข้ามตรงนั้นมาให้ได้แต่หนักจริงๆกับการที่พอปรับตรงนั้นเราได้ปิดบริษัทแล้วก็เช็คหนี้สินอะไรซึ่งเราไม่รู้เลยแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการสะเพร่าของเราโทษตัวเราเองมากกว่ากับการที่บางอย่างบางจุดหรืออะไรที่เราไม่ได้ดูด้วยตัวของเราเองแล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันไปถึง106 ล้านได้ไงพี่หอย ไม่ หมายถึง รู้ ว่าอันนี้ขออนุญาตลองแชร์นะพี่หอย ได้ไม่เป็นไรถามได้ครับ คือแบบสมมติวันนี้ผมเปิดบริษัทของผมอย่างเงี้ยพอมันเริ่มตัวเลขติดลบเราก็น่าจะต้องรู้เพราะเราเป็นคนเซ็นหลายๆอย่างหรือเราเป็นคนคือเราอยู่ข้างหน้าคุณวิลลี่หรืออะไรเงี้ยเราอยู่ข้างหน้าแล้วก็เราอยู่ข้างหน้าด้วยเราขายด้วยเราบริหารด้วยแต่ไอ้ตรงจุดที่เป็นบัญชีเนี่ยมันอันนี้สำคัญมากๆถ้าใครอยากทำบริษัทเลยจุดสำคัญที่สุดมันคือตรงบัญชีซึ่งเราทำตอนนั้นมันหลายบริษัทมันทับซ้อนอันนี้ยืมอันนี้ทำตรงนั้นอันนั้นทำตรงนี้เราก็ทำแต่เราไม่ได้มองเห็นเราไม่ได้ดูเราไม่อะไรอันนี้ต้องโทษตัวเองที่ถ้าเราได้ดูตอนนั้นเราจะรู้ว่าเราทำมาเกือบ17 ปีอะเราทำมาตอนนั้นสารแหน่จริงๆแล้วมันหยุดตอนน่าจะ17 ปี17 ปีแล้วเราต้องหยุดบริษัทนั้นคือพอวันหนึ่งจำได้ว่าเรามาเคลียร์อะไรว่าอย่างนั้นก็ต้องเช็คแล้วล่ะว่าสุดท้ายแล้วในบริษัทนี้มันมีอะไรตอนนั้นมีหลายบริษัทแล้วแบบทับซ้อนกันพอเปิดมาบัญชีของคุณหอยคุณวิลลี่เป็นจำได้ตอนนั้นโอ้โหมันข้อเข่าเนี่ยดังเปรี้ยป้าเปรี้ยปัดยังนึกเอาตรงนะตอนแรกวิลลี่เขาก็เราคิดนะตอนนั้นฮิตนะล้มละลายแล้วกันแต่มันวิลลี่เขาพูดมาอยู่คำหนึ่งว่าเฮ้ยหอยถ้าสมมติเจ้าหนี้เราหรือว่าอะไรเขากำลังรอเงินเราอยู่แล้วก็อยู่เราบอกว่าไม่จ่ายแล้วเราล้มละลายแล้วก็ไม่รู้จะยังไงบางคนรอเงินตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมันอาจจะไม่ได้แต่รวมกันมันก็เยอะอยู่นะครับเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรก็มองหน้ากันกับพริบตาแล้วน้ำตาพลอยๆลงข้างว่าคนละครึ่งลุยตอนนั้นยังศูนย์เลยนะเพราะว่าตอนนั้นมันที่บอกที่ต้องเข้ามาทุกอย่างแม่งเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็ไม่รู้แม่งจะไปทางไหนด้วยไม่รู้จะหาเงิน100 กว่าล้านยังไงวะ106 ล้านแล้วตอนนั้นคือพอมันปิดปั๊บตอนนั้นดิจิตอลมาทีวีเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วทำยังไงเพราะว่าถ้าเราจะไปเริ่มใหม่ด้วยการเป็นเจ้าของรายการทีวีทำนู่นเงินลงทุนอยู่ไหนเงินมีเหรอมองหน้ากันหมดแล้วนะบ้านเบิร์นวิลลี่หมดแล้วนะหมดทุกอย่างแล้วนะก็สุดท้ายก็เอาวะเราก็ใช้ความสามารถของเราเท่าที่เรามีอยู่เราเป็นนักแสดงเราเป็นพิธีกรเราอะไรบอกว่าโอเคเราก็ใช้วิธีนี้ใช้วิธีแบบผมจำได้เลยคือโทรหาวิลลี่ทุกวันเอาไงดีวะตอนนั้นก็ปิดแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้วก็ทำไอ้นู่นเล็กๆน้อยๆทำเป็นแล้วก็รับเป็นพิธีกรรับจ้างตอนนั้นก็จะมีสารแหน่อยู่ช่วงหนึ่งที่เราก็ถ้าอย่างนั้นก็เราก็หาอีกคนหนึ่งเป็นน้องจำได้ว่าน้องยิปซียิปโซมานะครับได้แต่มันเอาตรงๆว่าความรู้สึกมันไม่ใช่มันคนละฟิลไปแล้วมันแต่ก็พยายามครับในสิ่งที่เราต้องเดินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันพอจุดสุดท้ายแล้วมันคือพอมันเกิดเหตุการณ์นี้พอแยกแล้วเราเช็คทุกอย่างก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ปิดบริษัทหมายถึงว่าตอนที่พี่เปิ้ลขอแยกออกไปเนี่ยตอนนั้นพี่หอยกับพี่วิลลี่เนี่ยยังไม่ได้มานั่งดูหลังบ้านยังไม่รู้ว่าในตลอดดังนั้นเราก็ไม่ได้เราทำข้างหน้าอย่างเดียวแต่เราไม่ได้เช็คอะไรหลายๆอย่างที่เรามีบริษัทเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยลุยอย่างเดียวคือตอนนั้นลุยแต่พอมันเช็คปั๊บก็หลังจากนั้นก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เราพลาดเองดีกว่า
เนี่ยแล้วผมก็ตั้งใจจะมาคุยเรื่องสารแหน่แต่ว่า ได้ไม่ผมคุยได้เพราะสุดท้ายแล้วมันผ่านมาแล้วมันสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว มันก็ผ่านไปไม่เป็นไรไม่ได้รู้สึกว่าแหมถ้าตอนนั้นกลับไปแก้อย่างนั้นเป็นแบบนั้นเถอะ ก็วันนี้มัน มันเป็นแบบนั้น เคลียร์จบหมดแล้วอ่ะ เข้าใจหมดแล้ว แต่ต้องบอกว่าคำว่าสารแหน่มันก็ยังติด โอ้มันกลายเป็น อ ประวัติศาสต พ ร์ไปแล้วอ่ะพี่หอย คือจำได้วันแรกที่ทำสารแหน่ เรามองหน้ากัน3 คนว่าสัญญาว่าเราจะทำรายการนี้ ให้ติดเมื่อก่อนมันมีอันเนี้ยมันจะมีจัดอันดับทีวีพูอ่ะแต่ได้มันจะมีรายการโทรทัศน์ประเภทนี้ก็จะ1 ถึง 5อะไรเงี้ยเราต้องติดท็อปไฟว์เมืองไทยให้ได้แล้วเราก็ทำได้จริงๆเพราะว่าต้องบอกเลยนะ การที่ทำรายการสารแหน่ที่เป็นแคนดิดผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นรายการแรกของประเทศไทยที่แคนดิดดาราซึ่งจริงๆแล้วการแคนดิดคาเมล่ามันถ้าเราดูความเป็นออริจินอลของญี่ปุ่นแม่งแคนดิดเป็นเจ้าของแคนดิดจริงๆแต่ตอนนั้นมันก็แคนดิดมันมากแต่ตอนนั้นเขาเป็นแคนดิดไม่ได้เป็นดาราแต่เราเอามาทำเป็นดาราตอนนั้นต้องบอกว่าใจสั่นทุกครั้งที่ทำรายการนี้มันใจสั่นจำได้นะจำได้ว่าแขกคนแรกของเรา คือคนที่ก่อตั้งบริษัทเรา คือพี่ติ๊กพี่กิ๊กเกียรติเจริญกิ๊กกับติ๊กเนี่ยเป็นการรวมให้วิลลี่เปิ้ลหอยเนี่ยมาเป็นบริษัทคนที่ตั้งชื่อบริษัทรัก666คือติ๊กกลิ่นสีนี่เขาชอบดูแบบห่วงจุ้ยดูโง่เฮงไอ้รูปของรัก66คือเหมือนลิปตุ๋ยอ่ะเหมือนคนเหมือนคนอ่ะกำลังเต้นบัลเล่อยู่นะต้องเอาไปแก้แบบต้องเอาไปต้องเอาไปให้ทางทางเยาวราชอ่ะให้คนจีนเขียนโลโก้บริษัทอ่ะเป็นเหมือนลิปตุ๋ยเป็นหัวแล้วแขนแล้วก็ขาแล้วก็รัก666มาจากการจริงๆแล้วเลข6เนี่ยมันเป็นเลขค่อนข้างเขาเรียกถ้าไม่ใช่ในเขาเรียกเลขซาตานมันเหมือนมัน6หมดมันล้มมันกลับหัวได้โน่นนี่นั่นแต่ในทางเอนเตอร์เทนเมนต์พี่กิ๊กพี่ติ๊กบริษัทเขาคือทริปเปอร์ทูนี่คือ222รวมกันเป็น6นั่นคือเลข6แล้วมันดีในของเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเขาก็เอาของเราเป็น666รวมกันได้18เบอร์1แล้วก็เลข8เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับอินฟินิตี้มันรวมกันเป็น9 16 1 บวก 8มันซับซ้อนพี่ติ๊กซับซ้อน ตอนแรกผมกับพี่เปิ้ลเนี่ยจะไปชวนพี่ติ๊กตอนนั้นน่ะไม่ใช่วิลลี่ชวนพี่ติ๊กเลยแต่พี่ติ๊กเขามีทริปเปอร์ทูอยู่แล้วเขาบอกไม่ได้กูทำไม่ได้กูทำกับไอ้กิ๊กอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นแล้วใครดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไอ้ตอนนั้นวิลลี่มันเพิ่งออกมาจากการบวชแล้วมันโคตรดังเลยตอนนั้นคือรักเดียวของเจนจิลาจำได้เลยครับโอ้โหคีนูรีฟเลยอะแบบหัวเกลียนนะแบบเอาไอ้คนนี้บอกบ้าเหรอพี่มันจะบ้าเลยลุกแกโคตรพระเอกแบบโอ้โหnumber 1เลยนะในยุคนั้นน่ะพี่วิลลี่อ่ะโอ้ยเราตลกตัวเล็กเลยอ่ะแล้วมองภาพพี่วิลลี่แบบหาไม่ออกอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ตอนนั้นแบบพี่กิ๊กเขาตอนนั้นพี่กิ๊กกับพี่ติ๊กได้ทำอะไรกับวิลลี่ไม่รู้แล้วแบบว่าเขามีเวลาช่อง3ครับตอนนั้นวิลลี่เขาสามารถเอาในการก็เลยไปคุยปุ๊บวันแรกเจอมาแบบโคตรเก่งเลยเจอกันที่ทาวินทาวครับเชี่ยรอซาเลยมึงพูดกันอยู่อย่างเงี้ยจะเอาวะเราก็เลยคุยกันว่าวิลลี่กันอยู่วิลลี่เราจะมีทำรายการเนี่ยผมตอนนั้นผมเพิ่งออกจากขยับเหงือกเพราะจากขยับเหงือกปิดตัวลงก็เหลือ2 คนก็วิลลี่อยู่เกือบชั่วโมงอ่ะ วิลลี่เราอยากทำรายการเนี้ย
เราจะทำรายการนี้เป็นการแคนดิดอันนี้ชื่อรายการนี้อ้าว โอ้รู้อย่างนี้พูดตั้งแต่5 นาทีแรก มันนั่งเกรงกันอยู่แบบแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ได้ทำกัน รายการที่คนแรกที่เราทำคือคนนี้ คือกิ๊กเกียรติกิจเจริญแล้วจำได้ว่าเราจะทำยังไงวะแคนดิดคือกล้องต้องมี ตอนนั้นมันยังไม่ได้มีแบบโอ้โห DSLR ขนาดนี้แล้วหรือว่ากล้องที่แบบความคุณภาพสูงมันจะเป็นแบบกล้องแฮนดี้แคมแล้วก็ถ่ายแคนดิดตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณเราซื้อไป2 ตัวนึกแล้วแบบโอ้โหวันนั้นจำได้เราจะแกล้งพี่กิ๊กไงวะแกล้งพี่กิ๊กนั่นจะเอาไม่อยู่วะน้องครอบครัวแกตลกทั้งครอบครัวเลยชื่อพี่กุ้งครับแล้วทรงแกเหมือนพี่กิ๊กเลยแล้วเราก็ไปหาข้อมูลว่าทำยังไงเราจะแค่รู้ว่าถ้าใครพูดไม่ดีกับกิ๊กเกียรติกิจเจริญต่อหน้ามีตบอันนี้ไปเจาะอินไซต์มาถ้าอย่างนั้นแคนดิดพี่กุ้งน้องพี่กิ๊กเราจำได้แล้วไปดูไปไปกันหมดแล้วซ่อนก็ร้านอาหารแล้วก็ให้พี่กุ้งมาเสร็จแล้วเราก็เตรียมเสร็จแล้วก็มีโต๊ะข้างๆด่าพี่กิ๊กเฮียเราจับตรงไหนวะตอนนั้นยังจะจับใครดีวะหรือยังไงตอนนั้นเบอร์แรกเลยไม่รู้เลยจำได้ว่าพอพูดด่าไปเลยพี่กุ้งจำได้นะถ้าจำไม่คือยืนขึ้นแล้วจะมีเรื่องแล้วรีบออกไปเฉลยนั่นคือแคนดิดตัวแรกของสารแหน่ที่ตื่นเต้นโคตรแล้วพี่กิ๊กได้มาออกเป็นคนแรกคือคนที่ตั้งบริษัทเราจำได้แล้วมันจะต้องมีแคนดิดใช่ไหมแล้วมันมีโชว์พี่กิ๊กแม่งเล่นเปียโนแล้วร้องเพลงมาของควีนนั่นแหละเราจำได้เลยว่าโอ้โหมันคือรายการในฝันที่แบบเฮ้ยจริงเหรอวะแล้วหลังจากนั้นผมบอกเลยว่าแม่งตื่นเต้นทุกเทปรายการเราเหมือนการไฟฟ้ามากยังไงเราละย้ายไป จากช่อง3ไปวิกฤตช่อง3ไปITV ยุคนั้นจะเป็น ITV อยู่ยังไม่ใช่ไทย PBS ผมบอกเลยโอ้โหขายเต็มดูเฉยๆเดี๋ยวมีคนโทรมาแล้วก็ต้องวิ่งหาสปอนเซอร์เลยโอ้โหแล้วจำได้ว่าวันสุดท้ายผมอยู่ที่ Y50 ถ้าเป็น Y90 จะรู้นะครับไปยังเต้นอยู่เลยแล้วก็ดูทีวีครับดูทีวีแบงจอดำวันนั้นพี่ต่อยเป็นคนสุดท้ายที่พูดแล้วพูดถึงว่าเราจะหยุดการออกอากาศน้ำตาผมไหลที่ Y50 ถ้าสมมุติคนเนี่ยไอปิดเทอมใหญ่ยืดไอที่ถ่ายตรงนั้นครับเฮียหยุดจริงๆ จริงๆหยุดเลยหยุดแล้วแบบน้ำตาไหลไปอีกแล้วเราจะอยู่ไหนไปอยู่ช่อง5จาก3มา ITV ยุติการออกอากาศแล้วไปช่อง5 ไปช่อง5ก็ยังอยู่ได้เรตติ้งยังโอเคอยู่ยังโอเคเพราะตอนนั้นยังไม่มีทีวีดิจิตอลครับมันก็ยังอยู่ได้มาสัก 2-3 ปี3 ปี 4 ปีประมาณนั้นครับก็ยังอยู่ได้ก็ยังขายได้อยู่ก็จนจบวันที่ต้องเลิกไอตอนแรกเลยเนี่ยไอเดียในการที่อยากจะทำรายการประเภทแคนดิดเนี่ยมันเริ่มมาอย่างไงพี่หอยใครเป็นคนคิดไปดูโน่นนี่นั่นหรือพี่คิดอะไรกันมาตอนนั้นครับคือตอนนั้นเราร่วมกันคิดกับเราคิดว่าตอนนั้นมีผมมีพี่เปิ้ลใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วมีคนหนึ่งเมื่อเขาเป็นซูโม่เราไปหาพี่ขิมชื่อพี่เขาเป็นซูโม่ขิมแล้วก็อิทธิสุนทรคุณอิทธิสุนทรที่เป็นครีเอทีฟตอนนั้นจำได้ว่าเราไปนั่งคุยกันว่าเราจะทำรายการแบบไหนแต่สรุปสุดท้ายก็นั่งช่วยกันคิดตอนแรกมันเป็นเกมโชว์ดีไหมหรืออะไรยังไงแต่สุดท้ายเรากลั่นออกมาช่วยกันคิดกลั่นออกมาว่าสุดท้ายแล้วเฮ้ย
มันยากนะต้องมองหน้ากันว่ามันยากนะ ใช่ใช่ใช่ มันยากเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นสมัยนี้นะ ผมเชื่อว่ารายการผม ไปโหนกระแสทุกอาทิตย์ ในยุคนั้นถ้ามีคุณหนุ่มนะ แล้วคุณหนุ่มเนี่ย แล้วเดี๋ยวถ้าจะเล่าต่อ คุณหนุ่มเนี่ยเป็นคนเป็นเทปที่ทำให้คนแม่งรู้จักสารแหนแบบเยอะจริง ๆ คือตอนนั้นพอกันกรองไปเรื่อยๆกันกรองไปเรื่อยจนสุดท้ายแล้ว เหลือแบบว่า เอาวะถ้ามันยาก ผมจำได้ตัดสินใจทำตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็ไปคุยอันเนี้ยวิลลี่ไม่ได้อยู่ ครับ ตอนนั้นเนี่ยเราค่อยพอเรารู้แล้วว่าเราจะทำแบบนี้ อ่า ทำแคนดิดแบบนี้ก็เลยไปหาวิลลี่ อ่า แล้วก็เลยเกิดรายการนี้ขึ้น เราพูดกันบอกว่าถ้าเรารอด เราจะอยู่ไปอีกนานจำได้คำนี้ได้ ถ้าเรารอดเราจะอยู่กันอีกนาน ก็เลยเริ่มไปขายสปอนเซอร์ โดยการที่พี่ติ๊กพี่กิ๊ก ครับ ขายตอนนั้นโอ้โหเขาดังมากแสบคูณ2ทำรายการที่ช่อง3แล้วเขาขายเอ็นซี่ต่างๆเลยแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นให้ขายเดนสึเว้ย เดนสึอะไรพวกเนี้ยน่ารักมากตอนนั้นเราเก่งมากเราไม่เคยขายมือเหนียวเลยพอเขาขายรายการของเขาเสร็จเรียบร้อยปึ้งเสร็จปั๊บผมก็ เขาเรียกมาผมพี่กิ๊กก็บอกว่าบอกทีมแพนเนอร์ก็บอกว่า ผมมีบริษัทน้องใหม่ ที่จะทำรายการ แล้วเขาจะทำรายการประเภทนี้ขอต้อนรับบริษัทรัก666เดินเข้ามาปังมองชิดคือถ้าฉี่แตกได้ฉี่แตกเลยมันนักคือเราเห็นพวกพี่เอ็นเอ็นซี่เมื่อก่อนเราตกใจเรากลัวแบบพี่เขายังไงนะไม่รู้ว่าเขาจะตลกกับเราแบบคือเราจะอ้าปากพูดพี่กิ๊กอย่างนี้นะค่อยๆเล่าจนจบเราไม่ได้พูดเลย อ้าว พี่กิ๊กพูดหมดแล้วเขามีตัวอย่างอย่างนู้นแคนดิดคนนี้เชื่อไหมเขาขายให้เราหมดเลย แล้วเขาซื้อทั้งรายการเลยมีจับฉลากมีเราอยู่ได้ปีหนึ่งเว้ยเฮ้ยต้องบอกว่าสุดๆจริงๆตอนนั้นตื่นเต้นมาก มันก็เลยเกิดรายการนี้เกิดขึ้น แสดงว่าสารแนเนี่ยถ้าเอาจุดเริ่มต้นถ้าฟังพี่หอยพูดเนี่ยผมใช้คำว่าผู้ที่ร่วมให้กำเนิด ก็คือพี่กิ๊ก พี่กิ๊กพี่ติ๊ก พี่กิ๊กพี่ติ๊กคือผู้ที่มีพระคุณมากๆที่ สารแนไอโลโก้ผีเสื้ออันนี้ก็พี่ๆเขาช่วย เป็นโลโก้บริษัท แต่ไอ้โลโก้ผีเสื้อเนี่ยทีมงานของเราเป็นคนออกเป็นเด็กลูกน้องพี่ติ๊กเนี่ย ครับ เขาออกแบบตอนนั้นเขาอยู่จิตรกรรมศิลปากร ครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยโลโก้รายการเราจะเป็นไงวะเด็กคนนี้เขาเป็นรุ่นแรกเลยเพิ่งรับสมัครเข้ามาทำอาร์ตเขากลับไปประมาณน่าจะ2 วันอะ ครับ แล้วเขาเอาโลโก้มาให้ดู เป็นรูปผีเสื้อทำไมต้องผีเสื้อวะผีเสื้อเนี่ยแม่งชอบไปตอมนู่นตอมนี่ตอมดอกไม้มันสารแหน่ฮะแล้วมันมีปีกถ้าจำรายการถ้า90ได้ก็คือท่า พวกพี่จะเป็นอย่างนี้ ผีเสื้อใช่อันนั้นมันมาด้วยอารมณ์มาด้วยตอนนั้นพอดีแล้วแบบท่านี้เฮ้ยเจ๋งว่าเป็นผีเสื้อเฮ้ยเอาแบบนี้เลย ก็เลยออกมาเป็นรูปผีเสื้อหน้าตาผีเสื้อที่หน้าตากุนตีนยิ้มแบบเป็นคาแรคเตอร์พวกเราด้วยอ่ะมันก็เลยมาเป็นผีเสื้อต้องบอกว่าหลายคนในยุคนั้นนะในยุคนั้นในยุคนี้ไม่รู้ครับ แต่ในยุคนั้นไม่มีเตรียมไม่มีถ่ายใหม่เอาสิ่งที่ได้เท่านั้นคือแสดงว่าไอ้วิธีการถ่ายของพี่เนี่ยคือทีมงานเตรียมกันไว้ไปทำข้อมูลคอนเซปต์จริงๆบางคนไม่รู้ว่ามันทำยากขนาดไหนนะคือคอนเซปต์ของรายการเราคือ1คือเราคุยกันเองนะเราจะรักแขกคนนี้เราจะรักเขาเราเอามาทำเพราะเรารักเขาแล้วเราไม่ใช่แกล้งเขาให้เขาเสียหน้า
เราจะให้คนได้เห็นในสิ่งเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะเราจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติที่ไม่เคยเห็นในทีวี เมื่อก่อนดาราไม่มีแบบนี้เดี๋ยวนี้สบายมันจะไม่ได้เห็นทำ YouTube ทำอะไรแต่เมื่อก่อนจะไม่มีมุมที่เขาไม่รู้ว่ามีกล้องอ่ะเราไม่รู้ไม่มีกล้องแล้วเรากว่าจะหาข้อมูลมาได้เนี่ยเราใช้2กระดานใหญ่ไว้บอร์ด2กระดานใหญ่ไปหามาว่าเรื่องราวชีวิตของเขาเป็นไงเป็นคนที่มีความอ่อนไหวทางนี้มีคนนี้ชอบนี้สะสมนี่เป็น100ข้อมูลครับแล้วเราเอาปากกาสีแดงวงแค่อันเดียวสมมุติรักยายเริ่มจากตรงนี้รักยายทำยังไงให้คนได้เห็นเขารักยายโดยที่ไม่รู้ว่ากล้องอยู่แค่นั้นเลยแล้วก็คิดจากตรงนี้คอนเซปต์แต่ละคนไม่เหมือนคนนี้กลัวผีแต่เราไม่ได้หลอกผีเราจะต้องหาอะไรที่เฮ้ยถ้าเขาธรรมชาติหรือว่าอย่างสมมุตินะไอโก้เนี่ยกลัวผีชิบหายแต่คือไม่เอาอ่ะถ้าอย่างนั้นคุณเอาอย่างนี้คุณให้เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะได้เห็นความเป็นธรรมชาติของเขาเมื่อก่อนเนี้ยเราทำเนี่ยดาราทำจนนักแสดงอ่ะถ้าสมมุติจะเหมือนเมื่อก่อนเหมือนรายการขยับเหงือกครับดาราถ้าใครกำลังจะดังหรือว่าดังอยู่แล้วจะต้องมาออกรายการจะต้องมาออกรายการสารแหน่คือกว่าจะคิดได้กว่าจะทีมงานเมื่อก่อนเนี่ยจำได้เทปหนึ่งที่เราเริ่มแล้วเรามีกล้องแค่2กล้องครับตอนนั้นที่บอกอะที่ไปกู้มาไปซื้อมาผมอยากทำเพื่อนสนิทผมไก่สมพลไก่สมพลไก่สมพลทำยังไงไอ้นี่รู้เยอะแล้วเราจะทำยังไงดีถ้าอย่างนั้นเมื่อก่อนนี้มันคือเบอร์1เลยนะใช่พี่ไก่แต่ก่อนเป็นดีเจแบบโหยnumber 1อ่ะแล้วแม่งชอบจัดบ้างหนีเที่ยวบ้างจัดแต่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนมันจะจัดบ่อยจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะจัดที่ตึกแกรมมี่เราก็เลยจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าเราจะทำอะไรกับคุณไก่สมพลคนที่รู้ลึกรู้จริงคุณชอตพี่ชอตเล่นคือเราต้องไปอย่างนั้นแล้วเราไปด้วยตัวเราจะไปด้วยตัวเองพี่ชอตครับผมจะทำไก่อย่างนี้มันจะดีเหรอมันไอ้นั่นเหรอพี่แล้วไอ้ไก่มันมาทำรายการอย่างนี้สัมภาษณ์อุ้ยมันจะได้เหรอแต่เวลาไอ้ไก่มันจัดรอบดึกเนี่ยไก่มันต้องขึ้นลิฟต์อ่ะมันจะมีลิฟต์เขาเรียกว่าลิฟต์ในตำนานเดี๋ยวผมจำอีเทปนี้ได้ลิฟต์ในตำนานจริงเหรอพี่เริ่มแบบเหมือนไม่อยากทำนะเหมือนไม่อยากแต่มันมีนะข้อมูลเริ่มมาเรื่อยๆพี่มีเขาว่ากันว่านะมีลิฟต์ในตำนานแล้วไอ้ไก่มันจะจัดเสร็จตอนประมาณ 4-5 ทุ่มอ่ะไม่รู้มันจะดีหรือเปล่านะเฮ้ยจะดีอ่ะอุ้ยแล้วการทำแบบนี้โอ้ถ้าสมมุติตึกแกรมมี่มัน security มันสูงมากอ่ะแล้วมันมีลิฟต์ไม่ใช่ตัวเดียวเขาเรียกลิฟต์เบอร์อะไรจำไม่ได้นะจู่ๆว่าเบอร์8แล้วกันลิฟต์เบอร์เนี้ยมันเป็นลิฟต์ในตำนานทำไงดีวะไอ้เหี้ยกล้องกูถ้าสมมุติอย่างนี้ไก่มาแล้วลงลิฟต์แล้วเราทำไงโอเคลุยนะทุกคนลุยมีกล้อง2 ตัวเชี่ยไงได้ภาพไงวะแอบปึ้งหลอกผี หลอกผีในลิฟต์ในตำนานพี่ชอดบอกไว้ลิฟต์ในตำนานทำยังไงวะให้มันได้เห็นแล้วมันรู้สึกว่ามีผมไปหาแฝดหน้าตาเหมือนกัน3 คนแฝด3หน้าเหมือนเด้เลยไอ้ไก่เสร็จงานมันปุ๊บเสร็จเราก็ล็อกลิฟต์ไว้หลังจากมันชั้น30กว่าครับชั้น28หรืออะไรเงี้ยปึ้งล็อกมันมาคนเดียวด้วยเราล็อกไว้ให้แม่งมาคนเดียวมาคนเดียวหรือไม่มีอาจจะมีนะถ้าจำไม่ได้แต่มาปึ้งเสร็จปั๊บปึ้ง
ชั้นที่8ปุ๊บลิฟต์แม่งเปิดน้องคนแรกเดินผ่านใส่ชุดขาวพึ่งไอ้ไก่เห็นคนเดียวคนอื่นน่าจะไม่เห็นน่าจะเป็นหน้ามาเราเดินพึ่งไอ้ไก่แม่งมองก็ปกติ ก็ปกติสักพักไอ้ที่เรามีกล้องเนี้ยแม่งต้องวิ่งลงไปชั้นสุดก่อนชั้นจอดรถที่มันจะจอดวิ่งเอากล้องที่ซ่อนอยู่ในถังขยะเรามีกล้องนั้นแล้วโอ้โหวิ่งลงไปแล้วก็จอดชั้น15ประมาณชั้น10 กว่าเปิดอีกครั้งเดินสวนเหมือนเดิมคนแฝดอีกคนเพราะว่ามันลงถ้าสมมติจะเอาตัวนั้นแล้ววิ่งลงมาไม่น่าทันเราเอาแฝด2คนที่2เดินผ่านไอ้ไก่แม่งมันพูดในนี้แหละเชี่ยเหมือนไม่คิดประมาณนะมาอ่านปากไปเชี่ยเหมือนไม่คิดเลยมันเริ่มคิดแล้วไงเริ่มคิดแล้วนะเชี่ยเหมือนแล้วมันใส่ขาวว่าไม่มีใครเลยอ่ะเดินปุ๊บแล้วไอ้กล้องที่อยู่ตรงเนี้ยพอถ่ายปิดเสร็จไอ้กล้องที่อยู่นี้ก็ต้องวิ่งลงไปชั้นสุดท้ายแล้วไอ้ชั้นจอดรถแม่งเปิดชั้นจีปึ้งเปิดเดินสวนอีกคนหนึ่งอันนี้แฟนเบอร์ 3แฝดเบอร์ 3ซึ่งมันรวดเร็วมากนะ ไม่มันก็คงไอ้เฮียไม่ใช่แล้วแม่งวิ่งออกจากลิฟต์ไปมันวิ่งเลยนะมันเชี่ยแม่งวิ่งแล้วก็ไปที่รถมืดด้วยแม่งพลิกเปิดเราก็ไม่เปิดไปทำไมกล้องแม่งก็ไอ้ที่เหลือมันก็เชี่ยแม่งเอาอะไรวะแม่งไปทำอะไรวะแม่งวิ่งนึกว่าจะขับรถออกเลยเสร็จแล้วปั๊บไอ้เชี่ยแม่งมันเอาพระเพิ่งได้มามึงมาประมาณแล้วมึงมาไอ้เชี่ยเราโอ้โหเชี่ยแม่งเล่นพระเลยแต่เหนือชั้นกว่านั้นมันไม่ได้เหนือชั้นกว่านั้นหรอกเพราะว่าไอ้ไก่มันรู้เยอะเราไม่ได้เฉลยเฮียแล้วไม่ได้เฉลยทั้งตึกรวมทั้งขอโทษที่เอ่ยนามพี่เบิร์ดทำบุญ เพราะว่าพี่ชอตอย่าเพิ่งบอกใครนะครับอย่าเพิ่งบอกใครนะครับแบบทุกคนแม่งยังรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเพราะไม่มีใครรู้นอกจากน้อยมากอ่ะพี่ชอตแล้วมีทำบุญลิฟต์ในตำนานทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเสร็จหลังนั้นเราก็เลยต้องหาทางให้มันลืมเรื่องนี้ซะเพราะเราไม่ได้เฉลยอ๋อจากวันนั้นที่โดนก็ยังไม่เฉลยอีกยังไม่เฉลยเพราะว่ามันมีคิวถ่ายแล้วเราหลอกว่าเป็นรายการอื่นส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะหลอกเป็นรายการอื่นพี่ต่อยไตรภพเบอร์ต้นอาต่อยเหรอครับอาต่อยต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจนะพี่ต่อยน่าจะเป็นเทปที่2พี่ต่อยนี่เป็นเทปที่แบบเฮ้ยเราต้องเอาคนที่ท็อปมากๆตอนนั้นคือของเขาคือบอลนี่หูรายการฝันที่เป็นจริงครับรายการเฉียดตอนนั้นที่เล่าเรื่องเฉียดเรื่อยๆตอนนั้นเขาโด่งดังมากๆถ้าเอาตรงนี้เราต้องแบบเฮ้ยต้องบอกว่าตอนนั้นนะตอนนั้นเอาวะคนน่ะติดภาพของเขาคือฝันที่เป็นจริงคุยเหมือนวันนี้คุยเรื่องอาชีพรถเข็นเป็นรถเข็นเมื่อก่อนคือในฝันที่รถเข็นเราคิดจากตรงนี้ว่าถ้าเจอรถเข็นจริงๆพี่ต่อยจะเกิดอะไรขึ้นเราก็คิดจากตรงนั้นแล้วเราก็เหมือนเดิมกล้องน้อย ไปหน้ากันตนาเลยพี่ต่อยไปอัดรายการเนี่ยแหละรายการฝันที่เป็นจริงเข็นรถจอดปุ๊บแล้วก็มีแม่ค้ารถเข็นคว่ำต่อหน้ารถเขากล้องแม่งพี่ต่อยลงมาปุ๊บเราคิดใจเต้นเราก็ไปดูแล้วเราก็ใจเต้นนะคือแต่ตอนนั้นรายการสารแนวมันเพิ่งเป็นเทปที่2ที่แบบพี่ต่อยก็เป็นไงบ้างครับแล้วก็เขาก็เดินลงมานะแล้วก็ช่วยเสร็จเดินลงมาเองด้วยนะป้าไอ้นี่เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้นี่อ๋อไม่เอาไปเอาเงินไปป้าซื้อเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไม่เฉลยไม่เฉลยอีกแล้วไม่เฉลยแล้วมันเฮียแล้วเราตื่นเต้นมากเลยเรารุ่นใหญ่แล้วแบบเพิ่งเทปที่2เองมั้งแล้ววันอัดจริงแล้วโอ้โหคือพี่ต่อยมาเนี่ยคือเขาน่ารักมากคือเหมือนจะช่วยให้รายการเราดังไหนคุณเก่งมากเขา
โอ้บอกว่าขอบคุณมากๆเลย อ่า แล้วสุดท้ายแล้วบอกพี่ต่อยครับ มีคนอยากเอาอะไรมาให้พี่ต่อยครับ แม่ค้าคนนั้น หยิบเงินมาให้เอาเงินมาให้พี่ต่อยพี่ต่อยโอ้ย แล้วก็ได้เห็นภาพนั่นคือตัวท็อปพี่พงษ์พัฒน์น่าจะเป็นเทปที่3ที่4เลยพี่ออฟพงษ์พัฒน์เนี่ยไอ้เหี้ยมีปืน มีปืนแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วแบบสุดท้ายอ่ะต้องไปให้พี่แดงช่วย นิดหน่อย ได้เห็นแบบว่า เอ้ย แบบว่าคือเขาจะมีภาพแบบเขาแหวงห้าวอ่ะแต่กับเมีย เรียบร้อยให้เกียรติ เสียงดังเมียบอกไปซักผ้าจำไม่ได้นะจำได้ว่าทำแบบนี้ ครับ แล้วจ้าแบบจับเพี้ยมเลยเห็นภาพแบบแอบไปหูแล้วมีปืนด้วย ไม่รู้ว่าถ้าไม่บอกอะไรแล้วมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อาต่อยตอนนั้นดังมากจริงๆนะเพราะว่าเหมือนที่พี่หอยบอกใช่ป่ะฝันที่เป็นจริงเฉียดแล้วก็ที่แกมาแบบพีคช่วงยุคนั้นรู้สึกน่าจะเป็นแบบทวายไลท์โชว์แล้วก็มีไอ้นี่เกมเศรษฐีเนี่ยที่แบบว่าคุณมีตัวช่วยครับเกมเศรษฐีหลังจากนั้นประมาณน่าจะ4 ปี 3-4 ปีหลังจากเทปที่เขาออกเทปแรกเราครับขอซ้ำพี่ต่อยตอนนั้นมันดังมากคือเกมเศรษฐีใช่ตอนนั้นคือควิซโชว์แรกในเมืองไทยที่แม่งได้1 ล้านพี่ต่อยแม่งตอนนี้เขารู้จักหลายคนรู้จักสารแหน่หมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปจุดที่ทีมงานบอลครับทีมงานบอลเท่านั้นเราก็คุยเลยพี่ต่อยเอาไงดีทำเกมเศรษฐีถ้าทำต้องทำที่สถานที่จริงเดี๋ยวเราไปแคสคนมาเล่นเกมเศรษฐีกับแกเฮ้ยเราก็ไปหาเลยเอาอะไรก็ได้ที่แบบแม่งบ้านๆหน่อยเราไปเมื่อก่อนเราทำรายการชื่อว่ารายการเป๋าตุงแบบไปแคนดิดเหมือนกันแต่ว่าแคนดิดให้รางวัลกับคนทั่วไปครับแม่งไปตลาดน้อยตลาดอะไรสักอย่างเจอป้าคนหนึ่งไว้ขายหอยดองเฮ้ยตัวนี้แจ๋วเอามาเล่นเกมเศรษฐีเป็นหน้าม้าเราวันนั้นที่ถ่ายพี่ต่อยดำเนินรายการไปเหมือนเดิมจนเทปสุดท้ายเข้ารายการเราแล้วก็เป็นทีมเป็นงานของพี่เขาชื่อป้าหอยดองครับป้าหอยดองนั่งคู่กับพี่ต่อยเล่นเกมเศรษฐีและนั่นคือถ่ายด้วยเหมือนจริงเลยมันเหมือนในรายการจริงๆอะแต่นี่คืออาต่อยไม่รู้ว่ากำลังโดนแกล้งอยู่เราอยู่กับบอล เราทำงานกับบอลพี่ติ๊ดเป็นน้องชายน่าจะน้องชายพี่ต่อยก็จะเป็นทีมงานอยู่แล้วพี่ตายทุกคนไปจุ๊บเราก็พอปึ้งเสร็จปั๊บเราก็เข้าไปอยู่ในสวิตชิ่งห้องสวิตชิ่งในกันตนาก็จะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ที่ถ่ายแหละมันก็เป็นห้องติดกันอะเสร็จแล้วปั๊บป้าหอยดองมาเล่นไปโอ้โหพี่ต่อยแบบเฮ้ยทำไมกูเก่งตอบคำถามได้ป๊บถึงข้อที่9จบข้อที่9ปั๊บจะขึ้นข้อสุดท้ายน่าจะข้อที่10 1 ล้านบาทพี่ต่อยถึงก็บอกหยุดรายการก่อนครับโทรหาสื่อมวลชนเพื่อที่จะมาทำข่าวเมื่อก่อนนี้ปึ้งไอ้ที่มันยากนะสำหรับอันนี้มันไม่คาดว่าจะเขาโทรหาแล้วเขาก็เดินออกมาจากนั้นเราก็เห็นในสวิตชิ่งเดินออกมาแต่เขาเดินเข้ามาอยู่หน้าห้องสวิตชิ่งเชี่ยเอาไงอะไอ้เชี่ยทำไงวะพี่ต่อยเราได้ยินเสียงเลยนะพี่ต่อยว่าพี่ตามสื่อเลยมีป้าแม่ค้าเนี่ยกำลังจะทำร้านแตกแล้วเนี่ยมากันเลยนะเราก็ปึ๊บเสร็จเฮ้ยปึ๊บเขาวางหูปึ้งเสร็จปั๊บเฮ้ยเฮียพี่ต่อยแล้วพี่ต่อยก็เดินเข้าไปแล้วเราอยู่ในห้องสวิตชิ่งเราก็เปิดประตูเพื่อที่จะเดินออกมากลัวเขามาดูที่ห้องสวิตชิ่งก็เลยเดินออกไปพี่ต่อยแม่งดันเดินกลับมากำลังจะมาถึงตรงนี้เหมือนจะโทรศัพท์เองฮัลโหลปึ๊บไอ้เชี่ยเรายังไงล่ะทีมงานแม่งหมกเลิกลากเลยชิบหายเห็นก็โจรจับได้พี่เข้าห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องติดกันเลยห้องติดกันเลยเปิดประตูปุ๊บแล้วก็ปิดประตูปุ๊บ3 คนอยู่ข้างในเฮียห้องมืดเชี่ยแต่ได้ยินเสียงพี่ต่อยไม่น่าเชื่อนะว่าป้าเขาจะทำได้มาเลย
มาเลยเดี๋ยวทำข่าวเลยออกพรุ่งนี้เลยไอ้ชิปพึ่งอยู่หน้าห้องมันติดกันอยู่แล้วแต่เราอะอยู่ในห้องนั้นแม่งมืดไม่กล้าเปิดไม่กล้าแง้มแต่ในนั้นอะเราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างได้ยินเสียงอะไรวะแล้วถามมันจะเสียงอะไรมันมืดเลยเฮียเสียงอะไรพี่บอลเสียงอะไรวะไม่รู้เงียบพี่ต่อยอยู่หน้าอย่าเสียงดังปึ้งพี่ต่อยวางสายปึ้งเสร็จพวกเราก็เปิดประตูแล้วก็มองแล้วก็เดินออกไปวงออกไปเสร็จแล้วก็ไปแอบอยู่ในที่หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วปั๊บเริ่มรายการข้อสุดท้ายป้าหอยดองครับนี่เป็นข้อสุดท้ายถ้าตอบได้1 ล้านบาทคำถามไม่อยู่ว่าโน้ตตัวไหนเป็นตัวแทนของโน้ต4 จังหวะป้าหอยดอง ในใจพี่ต่อยคงคิดอะมึงโดนข้อนี้ไป มึงตายต้องเป็นคนที่เรียนดนตรีอยู่แล้วโน้ตที่เป็นตัวแทนของนะประมาณคำถามประมาณนี้โน้ตอะไรที่มี4 จังหวะ 1. โน้ตตัวขาว 2. โน้ตตัวดำ 3. โน้ตตัวขเบ็ด 4. โน้ตตัวขเบ็ด2 ชั้นป้าหอยดอง ถ้าสมมุติจะหยุดไหมครับคือถ้าหยุดก็เลยป้าหอยดองดิฉันก็วิเคราะห์ไปนะป้าหอยดองก็วิเคราะห์แล้วตัวขาวค่ะคือพี่เห็นแววตาพี่ต่อยแล้วชิบหายแล้วต้องมีโน้ตตัวขาวเป็นคำตอบที่โอ้ยพี่ต่อยแบบเฮ้ยแบบทึ่งกับป้าเขามากคือตอบมาแบบคำถามที่คำถามสุดท้ายด้วยแล้วแบบคำถามยากๆนั่นน่ะเอาตรงคำถามเราเตรียมมาแล้วเพราะเขารู้คำตอบหมดแล้วเสร็จแล้วป้าโอ้โหคุณเก่งมากก็นะแล้วเราก็แล้วป้าเดี๋ยวมีคนมาทำข่าวนะครับรอแป๊บนึงนะครับโอ้โหป้าเจ็ดเลยป้าหอยดองก็เลยบอกพี่ต่อยเป็นไงดีพี่ต่อยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินน่ะเดี๋ยวส่งตามมาก็ได้แต่เดี๋ยวกลับบ้านเลยเพราะว่าเดี๋ยวมีคิวพี่ต่อยก็เดินไปส่งเว้ยเดินไปส่งเสร็จปั๊บแม่งมีรถเบนซ์มารับ ป้าหอยดอง พี่ต่อยบอกเฮ้ยอะไรอ่ะแล้วไอ้รถนำขบวนเป็นผมกับพี่เปิ้ลขับรถ พี่ต่อยบอกโอ้พวกคุณเก่งมากๆพวกคุณเก่งจริงๆบอกตามตรงว่าโอ้คุณสุดยอดมากเดี๋ยวเจอกันวันอัดนะหลังจากวันนั้นปุ๊บเขาก็มาอัดรายการแล้วก็เปิดเนี่ยโอ้พี่ต่อยขอบคุณมากๆพี่ต่อยมานี่เกมนี้เป็นเกมสุดยอดมึงได้ก็ให้เห็นแบบป้าหอยดองเนี่ยเขาฉายโอ้คุณเก่งต้องยอมรับแบบโอ้โหเขาชื่นชมเราอ่ะต้องบอกเลยจบขอบคุณพี่ต่อยมากเลยนะครับที่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ทำให้รายการเราเนี่ยคนดูเยอะมากจริงๆครับพี่ต่อยบอกเหรอสักครู่คุณเก่งมากนะเอาตรงๆแต่ผมมีอะไรให้คุณดูไอ้สัสแม่งมีภาพตอนที่เราซ่อนเว้ยไอห้องมืดอะนะไอตอนที่อยู่นู่นนี่นั่นไอบอล บอลคือเฮ้ยพอดูเสร็จปั๊บแล้วเราได้เห็นภาพในห้องมืดนั้นจำได้ไหมที่มีเสียงจระเข้จริงเหรอจระเข้ตัวกี่เมตรไม่รู้อะคือเราไม่เห็นใช่ไหมมันถ่ายไนท์เขาเรียกไนท์ช็อตใช่ไหมคือได้ยินเสียงนั้นคือเราเห็นภาพเรากองกันอยู่ที่ประตูแต่ไอจระเข้กำลังเดินมาเชี่ยไอ้เหี้ยได้เห็นภาพตรงนั้นนะจระเข้ตัวใหญ่นะใหญ่เลยแหละแล้วแม่งเดินมาหาเราอะแต่ตอนนั้นเราไม่เห็นแต่ไอ้นี่คือไนท์ช็อตที่เขาซ้อนแผนเราพี่ต่อยเหนือชั้นคือบอลเขาจะรักใครมากกว่าพี่ต่อยวะเราลืมคิดไปพี่ติ๊บน้องชายเขาจะรักกูมากกว่าพี่ต่อยเหรอแล้วเห็นน่ะคือเราตอนที่เราหันมาพอพี่ต่อยไปแล้วเราเปิดประตูออกไปอะเชื่อไหมว่าจระเข้ก็เดินตามมาจนถึงประตูถ้าสมมุติเรายังไม่ออกจระเข้ก็จะถึงเราโอ้โหอันนี้คือสุดยอดของพี่ต่อยไตรภพเลยเหี้ยโหดมากคือว่า
แต่เขาก็มัดปากไว้ แต่ ตัวไม่เล็ก ไอ้เหี้ยถ้าเราเห็นก็เปิดมาแล้วคือกูวิ่งออกแต่เขาไม่ให้เห็นแค่นั้นเอง มันคิดกันความร่วมมือระหว่างทีมสารแหน่กับทีมบอล นี่ไงเขาเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า มีอะไรพวกนี้พลิกไปพลิกมา ในแรกๆเราก็ทำธรรมดาแต่พอต่อไปเรื่อยๆเราต้องทำอะไรที่มันเยอะกว่านั้น แต่ที่สำคัญคุณจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติของแขกแต่ละคนของเรา คือบอกคนดูก่อนนะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะถ้าเกิดใครแบบไม่ทันจริงๆเมื่อก่อนมันไม่มีYouTube มันไม่ได้มีความเป็นธรรมชาติของศิลปินดาราเวลาคุณเจอใครก็ตามหน้าจออ่ะมันจะมีอีกลุคนึงนะครับ มันจะมีอีกลุคนึงอีกภาพนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่สารแหน่อ่ะเอาลุคนั้นน่ะฉีกกระจุยหมดเลยอ่ะ คือแต่หนึ่งเราจะไม่ให้คนดูแล้วรู้สึกว่าคนนี้เสียหน้าหรือว่าเราไปแกล้งแล้วทำให้เขาทุกข์ทรมานหรืออะไรเงี้ยแต่บางทีมันมีความทุกข์แต่พอเรารู้ว่าเป็นสารแหน่เขาก็จะเห็นว่าอ๋อพอไปออกไปแล้ว เราจะเล่าเรื่องราวก่อนนะครับว่า เราทำเพราะอะไรเราทำอันเนี้ยเพราะอะไร คือต้องบอกนี้ต้องขออนุญาตคนที่ผมกำลังจะพูดถึงก่อน คนนี้ทำให้คนโอ้โหสารแนงสุดอ่ะพี่หน่วง พี่หนุ่มกัญชัยหนุ่มกัญชัยนี่ถือว่าผมต้องขอโทษคุณหนุ่มก่อนนะฮะ คุณอย่าฟ้องผมแล้วกันนะ มันเป็นเรื่องเก่าๆอะนะแต่ว่าผมต้องอันนี้คือผมเล่าผมถือว่าเป็นการขอบคุณมากๆที่ทำให้สารแหน่มันขึ้นมาอยู่ในท็อปวันตอนนั้นจริงๆเพราะว่าคุณหนุ่มตอนนั้นก็เป็นดาราช่อง3อยู่ครับซึ่งผมต้องบอกว่าผมขออนุญาตแล้วกันมันเป็นเรื่องเก่าๆแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่โคตรดีเลยอะกับผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ก่อนตอนนั้นที่เราทำอะตอนนั้นเขาก็คุยกับดาราท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะขอแล้วท่านนั้นก็ตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิตคู่แล้วนะขอโทษนะครับแต่มันเป็นความทรงจำที่โอ้โหมันทำให้สารแหน่อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะขอโทษไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการฟ้องกันเยอะ ขอโทษนะตอนนั้นเนี่ยเราได้คิวของคุณหนุ่มกัญชัยตอนนั้นเขาก็เป็นแบบวัยรุ่นมาแรงเลยแหละห้าวๆเลยจะทำอะไรดีพอเราคิดไม่ออกเพราะมันได้คิวถ่ายแคนดิดวันนี้ครับแต่ยังคิดไม่ออกเลยแต่ยังคิดไม่ออกเลยแล้วเชี่ยทำไงแล้วก็ต้องรวบรวมทีมงานไม่หลับไม่นอนกันน่ะจนวันนั้นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ต้องแคนดิดแล้วยังคิดไม่ออกเลยก็เลยต้องเรียกทุกคนมาครีเอทีฟแล้วก็ต้องเรียกประสานงานมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องโทรเดี๋ยวพอคิดตรงนี้เสร็จแล้วต้องโทรตอนนั้นน่าจะ4 ทุ่มแล้วครับเชี่ยเวลาเหลืออีกเนี่ยอีก2 ชั่วโมงตั้งเที่ยงคืนวันใหม่แล้วต้องเตรียมละเฮียนั่งคุยแล้วก็โทรเรียกประสานงานบอกมาประสานงานตอนนั้นชื่อน้องปูเป็นผู้หญิงเซ็กซี่เป็นผู้หญิงแบบว่าเซ็กซี่มาดูลุคเซ็กซี่อารมณ์เสียสงสัยไม่ได้ไปเที่ยวไหนใครแคนดิดใครเนี่ยฮะทำไมยังคิดไม่ออกพวกเคนทีมเนี่ยถ้าไม่เสียเวลามาเขาไม่มีอะไรแต่เขาจะชอบพูดอย่างเงี้ยใครแคนดิดใครหนุ่มไหนหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยโถไอ้เนี่ยเหรอแฟนเก่าหนูไอ้เหี้ยเห็นครีเอทีฟทั้งหมดที่เป็นนั่งหันมาปุ๊บเฮ้ยจริงเหรอ เมื่อไหร่วะเนี่ยตอนเรียนพาณิชย์น่ะพาณิชย์อะไรสักอย่างนะจุดพาณิชย์เนี่ยเป็นแฟนเก่าใครจีบหนูเฮ้ยจริงเหรอวะเด็ดมากติดต่อไปหาดาราท่านนั้นที่ตอนนั้นคุยกันน้องเฮ้ยพรุ่งนี้หนุ่มทำอะไรวะหนุ่มถ่ายละครที่แถวอยุธยาพี่เอางี้ถ้าสมมุติว่าขับรถไปเจอปั๊มน้ำมันแรกเลี้ยวซ้ายปั๊มน้ำมันแรกนะจอดเลยนะปตท.จอดปึ๊บเราปึ้งวางหูเสร็จแล้วปั๊บเราไปเตรียมของ
เตรียมทุกอย่างเตรียมอะไรที่จะเกิดขึ้นที่ปั๊มปตท.อ่า ปึ้งเช้ามาขับมาจริงๆปึ้งไอ้น้องปู แฟนจอดอยู่หน้าเซเว่นจอดรถอยู่หน้าเซเว่นปุ๊บเราล็อกทุกอย่างให้ไอ้รถเนี่ยจอดตรงข้างๆรถน้องปูปึ้งเสร็จปั๊บเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยซึ่งในห้องน้ำเรามีทีมงานแล้วก็จอมอนิเตอร์เพื่อที่จะใส่ไวเลสเสียงสักหน่อยเมื่อก่อนมันจะไม่ได้มีเทคนิคว่านี่แบบติดกิ๊บไวเลสเท่านั้นแล้วเราก็ต้องซ่อนแบบว่าไม่ให้เห็นว่าไอ้นี่รู้โปรดักชั่นติ๊บติดเสร็จแล้วปั๊บปึ้งอยู่กับพวกเราก่อนเห็นภาพก็คือไอ้หนุ่มกำลังจะลงไปซื้อน้ำปึ๊บหันมาเห็นพอมันเห็นผู้หญิงคนนี้ไอ้น้องเราเนี่ยมองซ้ายมองขวาปึ้งคำถามแรกมันคือเบอร์เดิมเปล่าวะ ไอ้หนุ่มเอ้ยสุดยอด เห็นน้องปูอ่ะนะ จำได้ก็เลยเบอร์เดิม น่าจะใช่นะผมจำได้ว่าพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยเบอร์เดิมเปล่าวะเพิ่งเสร็จปั๊บคุยกันรถเสียปูซ่อมรถเนี่ยรถมันเสียมันไอ้นี่มันก็นั่งคุยแต่ไม่คุยเรื่องรถเลยเดินคุยเสร็จคุณผู้หญิงท่านนั้นเดินมาแฟนเขาที่อยู่เนี่ยบึ้งใครอะไอ้หนุ่มบอกอ๋อเพื่อนกันไอ้น้องคนนี้ปูบอกว่าแฟนเก่า ไอ้ผู้หญิงหายคว้างแก้วโบะวิ่งออกนอกปตท.เลยวิ่งออกไปเลยแหมฉันใดฉันนั้นไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นรถอีแตนผ่านมาพอดี แล้วก็น้องท่านดาราท่านนี้นั่งบนรถอีแตนไกวขาไปเลย แล้วก็ไม่น่าเชื่อมันจะบังเอิญเลยแล้วไอ้น้องบูเขาบอกว่าไปสิไปตามสิจะตามอะไรเหรอแม่ไม่น่าเชื่อแหม ช่างมอไซค์แม่งมาจอดฟึบพี่หนุ่มตามเปล่าไม่นั่งรถผมไอ้หนุ่มก็ไปนั่งมอไซค์ตามรถอีแตนแล้วพอไปกบข้างลงมาเป็นอะไรลงมา แล้วก็ปึ้งแต่เราไม่ได้เฉลยเราไม่ได้เฉลยครับแต่หลังจากจบวันนั้นแล้วก็ต้องบอกให้น้องคนนั้นน่ะโทรไปเราโทรไปบอกว่าพามาที่สตูกันตนาให้หน่อยดาราท่านนั้นก็เลยได้ออกอุบายว่าจะไปรับเช็คครับที่กันตนาพี่หนุ่มไปส่งหน่อยวันนั้นเราก็เตรียมการทุกคนเตรียมการสุดยอดแล้วเราก็ปึ้งเราก็รอแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยช่วยพาให้ไปที่สตูหน่อยเราพอหนุ่มมาปั๊บเรา5 4 3 2ถ่ายปึ้งแม่งเรานัดพี่เบิร์ดมายังแขกคือพี่เบิร์ดธงชัยเราอ้างไว้อย่างนั้นนะขอโทษที่เอ่ยชื่อเราก็บอกว่าอย่างงี้ไอ้ดารานั้นก็เลยให้คุณหนุ่มเข้ามาแล้วก็ทักทายเราพี่ลีพี่หอยพี่เปิ้ลสวัสดีถ่ายรายการอะไรอยู่อ่ะบอกถ่ายรายการสารแหน่เฮ้ยว่างๆมาออกนะอะไรอย่างเงี้ยเรารอพี่แขกรับเชิญอยู่ทำไมยังไม่ถ่ายรอแขกอยู่เนี่ยคุยกันไปดีวันหลังมาออกแล้วเว้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวถ้าทางจะพี่เขาจะมาช่วยเป็นแขกหน่อยได้ป่าววะไอ้นี่เราหน้างงขึ้นมาหน้าเนอก็ไม่ได้แต่งทำผมก็ไม่ได้เดินขึ้นไปบนเวทีทุกคนเราเซตไว้หมดเลยป๊อบมือเปิดรายการดนตรีมาโอ้ยวันนี้นะคุณหนุ่มมั่นใจฮะคุณหนุ่มมาเป็นแขกรับเชิญของเราพี่เขาบอกพี่หอยจะบ้าเหรอพี่บ้านจะบ้าเหรอนี่เฮ้ยหยุดไม่อะไรอย่างงี้บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรช่วยพี่ออกหน่อยคาดผมยังไม่ได้แต่งนะแต่งเอาช่างขึ้นไปแต่งแล้วก็ออกรายการนั่งคุยกันสัมภาษณ์ไอ้หนุ่มโมเดลเลยนะคุณหนุ่มมากคุณอย่างนี้คุณเคยโกรธอะไรไหมฮะโอ้ยผมไม่เคยโกรธอยู่แล้วถ้าสมมุติเป็นเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยแบบคุณยอมเขาหรือเขายอมเราเขาต้องยอมผมดิฮะตลอดเลยอย่างเดียวนะไม่เคยอยู่แล้วจริงเหรอฮะเนี่ยไปดูภาพนี้พอแม่งขึ้นปึ้งไอ้
อ้เชื่อไหมเทมนั้นออกไปคือโอ้โหต้องบอกว่ามันต้องชื่นชมตบมือให้ทีมงานจริงๆนะว่ามันช่วยกันคิดได้ออกมาแบบมันเป็นอะไรที่โอ้โหมันเนียนมันทุกอย่างมันลงตัวหมดต้องขอบคุณคุณหนุ่มกรรชัยอีกครั้งนั้นที่ทำให้ตอนนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นไวรัลขนาดนั้นมันถ้าตอนนั้นมันไม่มีพวกคลิปพวกอะไรนะมันเป็นการพูดถึงในการจากการดูทีวีเท่านั้นเลยนะตอนนั้นคือทีวีเท่านั้นถ้าได้ดูอีกอันก็เป็นหนังสือเป็นแบบว่าก่อนไม่มีคือแสดงว่าพอมันทำไปเรื่อยๆมันก็สนุกแต่ละตอนมันก็ไม่เหมือนแล้วมันก็พีคไปเรื่อยๆใช่ฮะเคยมีใครโกรธจริงไหมโกรธแบบโกรธพี่ๆเลยอ่ะมึงแกล้งกันอย่างนี้ได้ไงวะมึงทำไมทำมึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีในรายการทีวีมีคือหนังสารแหน่ห้าวเป้งพี่หม่ำคืออันนั้นพี่หม่ำโกรธจริงต้องบอกว่าเราตอนนั้นน่ะเราทำอันนี้เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากจะให้เห็นคนดูเห็นโครงสร้างของรายการแล้วมันความสนุกมันมาขนาดไหนเราเริ่มจากการที่แคนดิดตั้งแต่เชื่อไหมการทำหนังอันนั้นนะมีคนรู้ก็ย่อมนึงอ่ะเพราะคนในออฟฟิศบางคนก็ไม่รู้เลยเพราะในบริษัทเรามีหลายทำหนังทำนู่นนี่ทำนี่อันนั้นหนังเรื่องยังไม่บอกเลยว่าเราจะทำหนังนะเราคุยกับฝ่ายนี้เท่านี้รู้น้อยมากคนก็ไม่รู้เราจะซ่อนกล้องหรือว่าอะไรทีมทำหนังก็จะทำรายการนี่แหละก็ทำหนังไปด้วยคัดเลือกทีมงานตอนนั้นได้มาคือสตาร์บัคกับหลังเลนครับเด็กจิตรกรรมศิลปากรทั้งคู่ซึ่งตอนนั้นพี่ตาบัคยังไม่ได้แบบมีคนรู้จักยังไม่ได้นี่เลยศูนย์หลังเลนก็ศูนย์เพราะตอนนั้นคือจะเอามามันอยากทำงานสารแหน่มันก็ไม่รู้นะไม่รู้พอเราได้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เวลาจะเบิกเงินทีก็ต้องใช้ซิกใช้นู่นในบริษัทก็ต้องไปแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเอาอันนี้ชาวบ้านเลยดีกว่าตอนแรกจะทำแค่ในออฟฟิศชาวบ้านนี่มันอยู่บอกว่ามันเป็นบริการของบริษัทเราก็ไปเช่าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทำแบบสเตชันเหมือนหนังเลยอ่ะเหมือนในที่เราดูในหนังที่แม่งเป็นแบบว่าสายลับอ่ะเป็นแบบโอ้โหเราติดกล้องไว้หมดในห้องน้ำในนู่นในนี่มึงทำอะไรกูเห็นหมดอ่ะเราก็แกล้งมันบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่รู้ครับแล้วคราวนี้เรามาเลือกดาราเราก็ให้โจทย์ไว้แต่เราเลือกไว้หมดแล้วล่ะเราเลือกพี่แอดคาราบาวครับที่เด็ดๆมีโกตีมีนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปเมื่อก่อนแต่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีเลยน่ารักถ้าเป็นอย่างนี้ก็โฟอีฟอะไรพวกนั้นนะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือพี่หม่ำคือสุดยอดนี่ต้องแคนดิดเราก็ทำแคนดิดอันนี้เป็นแคนดิดน่าจะเป็นแคนดิดแรกให้โจทย์ว่าไอ้สตาร์บัคกับหลังเลนว่าจะต้องไปแกล้งเขาแต่เราก็ช่วยในการคิดในการอะไรทำได้คือให้เขามาถ่ายโปรโมทเมาไม่ขับกับรถแท็กซี่แค่นั้นก็คือภาพที่ส่งให้พี่หม่ำคือปึ้งเอาละครับกินเหล้าอย่าขับรถมันเมาไม่ขับกลับบ้านสบายแค่นี้แล้วก็จบ แต่สิ่งที่เราทำคือรถคันนั้นเราไปให้คนที่ดิฟระดับประเทศซ้อมจำได้นะถ้าจำในหนังได้ครับซ้อมแล้วก็นี่แล้วก็แบบยก2 ล้อเรียกอะไรอย่างนี้นะเชื่อไหมตอนนั้นซ้อมจนจะถ่ายยังพลิกอยู่เลย แต่เราเซฟนะเราเซฟทุกอย่างไอ้รถแท็กซี่ครับเราไปต่อเหล็กเพิ่มเราลงทุนต่อเหล็กเพิ่มคือถ้าล้มหรือว่าอะไรแต่เราขับไม่เร็วอยู่แล้วเราก็ถามพี่มดบอกว่าพี่มดแฟนพี่หม่ำพี่มดอะไรจะเกิดให้พี่หม่ำกลัวที่สุดพี่หม่ำไม่เคยเล่นชอบเล่นหนังบู๊ทำหนังบู๊แต่ไม่เล่นจะเป็นตัวให้สแตนด์อินเล่นหมดกลัวเจ็บกลัวเสียชีวิตเกี่ยวกับอะไรเงี้ยได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราทำอย่างนี้ปึ้งเสร็จปั๊บถ่ายโฆษณานะครับถ่ายไปปึ้งเมาไม่ขับกลับบ้านสบายคัดปึ้งพี่หม่ำเสร็จแล้วครับพี่บอกโอเคจะต่อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอขับรถแบบเ
เก็บภาพสต็อกหน่อยนิ่งเอาได้ครับปึ้งคนขับก็ปึ้งปิดประตูล็อกช่วยเซฟตี้เซฟทำไมพี่นะตึ้งเริ่มขับชนบ้านเลยปึ้งแบบแต่เราสร้างบ้านม็อบใช่ไหม ครับ เหมือนชนบ้านเปี้ยงแล้วก็ขับคือเราไปถ่ายที่ที่เก็บรถไฟเก่าแล้วมันก็มีเวลาชนแบบปึ้งเสร็จแล้วก็ยกเห็นหน้าพี่ไอ้เกี้ยมึงโอ้โหเราทะลุแก๊สระเบิดตั้มเสร็จปึ้งแล้วเราก็ออกมาเฉลยพี่สวัสดีพี่หม่ำครับนี่หนังสารแหน่ครับนี่ทำกับเสียเจียงครับ มาคำแรกเสียเจียงพ่อกูเหรอใช่ไหมด่าไม่ซ้ำเลยคือในหนังนี้มันด่าจริงใช่ไหมอันนั้นคือด่าแบบ ต้อง ด่า ไปดูได้เลยว่ามันด่ายาวกว่านั้นอีกด่าคือพี่เดี๋ยวขอโทษครับไม่ต้องขอโทษกูถ้ามึงเอาอันนี้ออกนะกูแจ้งตำรวจจับพวกมึงไม่ให้ออกเก็บเผาไม่เอาแกคงเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยอะไรเหวอแล้วก็กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไม่ต้องมึงไม่ต้องพี่ค่าตัวไม่ต้องเอากูไม่เอาไม่อะไรนะกลับบ้านเลย แล้วก็ พี่มดโทรมาตอนดึกๆหอยพวกวิลลี่เบิ้ลหอยทำอะไรพี่หม่ำครับเนี่ยขายังสั่นนอนขายังสั่นอยู่เลยเฮ้ยจริงเหรอปุ๊บต้องรีบไปขอโทษเลยพยายามตามหาถ้าเป็นสมัยนี้คือโอ้โหแม่งหายากแบบคือไปตามตลอดตามจนไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรทั้งนั้นแล้วก็แบบแถลงข่าวไอ้นี่แม่งทำไอ้นี้ถ้ามึงเอาไปออกกูแจ้งตำรวจจับมึงไม่ให้ออกทำไงดีอะพี่อย่างงี้คือเดี๋ยวผมตัดอะไรมาให้ดูก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปให้ดูพร้อมกับเสียเจียงพ่อกูเหรอนี่เขาจะชอบคำนี้ เสร็จแล้วก็นัดกันเสียเจียงมีผมทั้ง3คนแล้วก็พี่หม่ำไปนั่งดูโคตรเก่งเลยตัดมาให้แกดูอะช็อตนั้นอะแกก็นั่งดูจบปุ๊บถ้ามึงไม่เอาคลิปนี้ออกกูจะแจ้งตำรวจจับมึงเขาบอกก็สนุกดีไอ้ชินั่นคือหนังเรื่องนั้นได้ตรงนี้เลยเอาตรงๆนะคนอื่นก็แคนดิดดีนะพี่แอดพี่อะไรอะแต่พี่หม่ำแม่งคือสุดยอดตลกเมืองไทยที่แม่งเหวอหรือแม่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายอะหนังเรื่องนั้น100 ล้านเรื่องแรก100ต้องบอกว่าเราได้รับความเอ็นดูจากพวกพี่ๆเขาไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ออกนี่ก็จบแต่โกรธไหมโอ้แค่โกรธคือเราใจเสียแบบใจเสียมากอ่ะไม่เพราะว่าทุกวันเนี้ยไอ้คลิปซีนนี้เลยอ่ะซีนเนี้ยมันยังถูกตัดเป็นคลิปลงในโซเชียลเยอะมากอยู่เลยนะครับแล้วก็แบบว่าผมก็ยังแบบเชื่อเซตปะวะแบบมึงมานั่งคิดกันอ่ะแต่ถ้าเซตพี่หม่ำแม่งacting แต่แกเขานักแสดงนะมึงอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นคือโกรธจริงเลยก็แต่ผมว่าในใจเขาแหละแบบไอ้สันมึงให้กูดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวกูอะไรประมาณนี้แต่ต้องยอมรับว่าเราก็ตกใจเหมือนกันเราตอนนั้นตกใจเหมือนกันแต่เราเชื่อในความเป็นพี่หม่ำนี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้หนังของเราเนี่ยโอ้โหคนแม่งพูดถึงผมดูไป18 รอบผมชอบดูคนเวลาคนหัวเราะตรงจุดนี้หรืออะไรอย่างนั้นมันทำให้เรามีความสุขมากๆตอนนั้นถือว่ามันเป็นหนังของในใจที่เรารู้สึกนึกถึงคือคำว่าสารแหน่ตอนแรกที่ไปเสนอชื่อรายการเนี้ยตอนแรกเลยเนี่ยไม่ผ่านเพราะมันเป็นคำแบบถ้าสมัยก่อนมันจะมีพวกกองเซนเซอร์ไม่ผ่านทำยังไงไปหาอาจารย์แม่อาจารย์สุนีสินธุเดชะตอนนั้นเขาเกี่ยวกับภาษาไทยหรืออะไรเราก็ไปบอกอาจารย์แม่ไอ้ความเจตนาของเราคือแบบนี้เราคิดว่าในสิ่งที่ความเราอยากรู้อยากเห็นเราอยากนู่นเนี่ยเขาบอกว่าแล้วแต่เจตนาเราก็พูดแล้วจนเขาให้ต้องบอกเลยชื่อนี้แม่งสารแหน่นี่แม่งตอนแรกไม่ได้จริงๆแต่สิ่งที่บอกว่าเมื่อกี้คือพิก
คือไปไหนมาไหนคนก็จะพูดถึงเล่าเหมือนผมเล่าอ่ะไอ้มึงดูอ่ะมึงดูนี่อ่ะพี่โอ้โหวันนั้นนั่งไอ้นี่ปลื้มปิติผมบอกเลยมันสารแนมันยาวจนถึง17 ปีนะจนมันหลังๆอาจจะแบบมันดาราหมดหรือไงหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วตอนนั้นคนพีคคนที่แบบถ้าพูดในเหมือนสมัยตอนนี้คนที่อยู่ในกระแสคนที่อยู่ในแต่ต้องออกรายการนี้ ยุคนั้นพวกพี่จะทำอะไรกันแบบสนุกเต็มไปหมดเลยอะล้อเลียน MV โอ้โห ล้อเลียนโฆษณา โอ้ อะไรเงี้ย เมื่อก่อนนี้คือเราอีกอันหนึ่งที่สารแนทำคือพวกเพลงพวกอะไรมาล้อที่ดังๆของมีคุณชินวุฒิชั้นโกหกเมียอะไรอย่างเงี้ยเจออะไรอย่างงี้หลายๆอันเลยฮะ ใช่ หลายๆอันแล้วก็มีโฆษณาล้อโฆษณาเชื่อไหมเราล้อจนเราได้ตังค์มหาศาลเลยอะจากพี่ๆเจ้าของสินค้า เมื่อก่อนคือเราล้อธรรมดาเราก็ล้อไปแต่หลังๆเชื่อไหมตอนถ้าสมมุติเมษาเนี่ย ครับ รองเท้านักเรียนประมาณ5 ยี่ห้อผมต้องล้อเพราะว่าเขาอยากให้ล้อ คือเอาง่ายๆเขามาจ้างให้ล้อ เขาประจ้างเมื่อก่อนเราทำแบบเราทำเพราะสนุกล้อ MV ล้อหนังช็อตหนังอะไรเมื่อก่อนที่เราทำอ่ะเราล้อช็อตหนังเราล้อนู่นเราล้อนี่เราล้อโฆษณาเมื่อก่อนโฆษณาแบบมันเป็นยุคของฟิโนมิน่ายุคของโอ้หลายๆคนที่แบบที่เยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เยอะเพลงก็เยอะโฆษณาก็เยอะแยะมันก็มีหน้าใน YouTube น่าจะหาดูได้อีกอันหนึ่งที่คือเพลงไหนโดนสารแนเอาไปล้ออ่ะฉันโกหก เพลงนั้นดังก็เมื่อ2 อาทิตย์เองมั้งผมสัมภาษณ์ชินผมชวนชินมาอีกรายการเพลงผมอ่ะแล้วก็แบบว่าเนี่ยแหละชินก็ยังมาเล่าให้ฟังเลยว่าโหตอนนั้นถ้าเกิดพี่สารแนไม่เอาไปล้อนะไม่ดังขนาดนี้มันดังมากมันดังบ้างต้องบอกว่ามันก็เป็นกระแสที่ดีแต่เดี๋ยวนี้คนก็ทำกันค่อนข้างเยอะแล้วล่ะแต่ตอนนั้นมันคงเป็นความใหม่จริงเมื่อก่อนยังไม่มีลิขสิทธิ์เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนยังพอทำได้ เดี๋ยวนี้ก็หนักหน่อย แล้วมันมาอิ่มตัวจริงๆเนี่ยมันอิ่มตัวเมื่อไหร่พี่หอยหมายถึงว่ามันมองเห็นแล้วเราถึงแบบถึงจุดอิ่มตัวเมื่อไหร่คือผมว่าพอสุดท้ายพอแยกกันแล้วก็จะทำมันมาสักปี2 ปีหรือว่าเรารู้สึกว่าความคลาสสิกหรือความสนุกมันน้อยลงแล้วมันด้วยยุคสมัยด้วยอะไรแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีแบบพวกในโซเชียลเริ่มมาแล้วครับมันแกล้งหนักกว่าผมเยอะแกล้งหนักกว่าผมเยอะแล้วก็แกล้งกันแบบเกลียนคือมีคนบอกว่าเฮ้ยหยุดไปแล้วกลับมาทำไมดิพี่โทรสารแหน่ดังจะตายทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกินพีคมันมีอะไรที่คนได้เห็นภาพหนักหน่วงมันมีอะไรที่ดิบกว่าเรียลอะไรอย่างนี้ผมก็ว่าหาอย่างอื่นทำดีกว่ามันรู้สึกผมให้กลับไปทำอีกก็ไม่ทำหรอกครับเพราะว่ามันมีความทรงจำที่แบบมันดีมากๆแล้วอ่ะมันควรจะหยุดไว้เป็นตำนานหรืออะไรก็ได้ลึกในใจ2 คนเคยคุยกันไหมครับมึงสารแหน่อีกสักดอกไหมไม่เคยเพราะรู้ว่าไม่ผมก็วิลลี่จะบอกว่าแมวไปข้างหน้าหาอะไรใหม่ๆดีกว่าเพราะตอนนี้เราก็เริ่มมีอะไรใหม่ๆเอ้ยตรงนี้ทำตรงนี้ผมไปปลูกผักเงี้ยมันก็เพลินดีนะปลูกผักจนทำรายการเป็นรายการ YouTube ได้แล้วก็ขายผักได้ขายผงผักได้ก็ทำอะไรใหม่ๆก็สนุกดีฮะเอาแบบขอคำถามแลนดิ้งหน่อยคำถามแลนดิ้งสุดท้ายได้ครับสำหรับพี่แบบ10 กว่าปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่10 กว่าปีสำหรับพี่หอย30 กว่าปีนะใช่ทำงานในวงการบันเทิงมาแล้วก็มีขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่คนมันจำมากๆก็คือสารแหน่สำหรับพี่คือถ้าแบบเอาแบบตอบแบบแคนดิดสารแหน่สำหรับพี่หอยคือสิ่งที่คุณได้เห็นในการแคนดิดของผมนั่นคือชีวิตจริงแล้วคือธรรมชาติของคนคนนั้นแค่นี้แค่นั้นเลยวันนั้นมีความสุขมากกับการได้เห็น
ความเป็นธรรมชาติของของดารา ซึ่งปัจจุบันเอาตรงๆเมื่อก่อนคือนักแสดงหรือว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าเป็นอะไรคนที่อยู่ในวงการ มันเป็นอาชีพที่โคตรพิเศษ มันเป็นอาชีพที่กว่าจะได้มากว่าจะได้ทำกว่าจะได้เป็นมันยากแสนยาก มันคืออาชีพพิเศษ แต่ปัจจุบันไม่ใช่เรื่องผิดนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ทุกคนสามารถเป็นได้ ครับ ผ่านในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวต้องไปสมัครนะสมัครแล้วต้องไปออกทีวีนะไม่ใช่ทำด้วยตัวเอง อันนี้มันคือแนวใหม่แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนสามารถทำได้ ครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นแหมไปไหนมาไหนนะอาชีพพิเศษจริงๆกว่าจะทำได้กว่าจะอะไรแต่เดี๋ยวนี้ก็ความสามารถของทุกคนมันมีแต่ไม่ต้องอาศัยอะไรเลย นอกจากความเป็นตัวเองที่สามารถออกมาแล้วแจ็คพอตเลย ปุ๊บโอ้โหมาได้เลย แต่ต้องบอกว่ามันเป็นความทรงจำที่สุดมากๆเลยคำว่าสารแหน่แล้วก็แคนดิดมันยังอยู่ในความทรงจำของเรา แต่ถ้าอยากให้กลับไปทำอีก เราขอเก็บความประทับใจความทรงจำแบบนี้ไว้ในหัวใจแล้วก็ในสมองลึกๆของเราดีกว่าครับผม ขอบคุณครับพี่หอย ยินดีครับมันเล่า เอาประมือให้พี่หอยหน่อย